สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับชายจรัญคนหนึ่งนะครับวันนี้เกิดเหตุวินาศสันตโลขึ้นครับอยากรู้ไหมครับเหตุอะไรไปดูครับบ๊ายบายเดี๋ยวฉันไปดูเหตุวินาศสันตโลก่อนนะไปเลยนี่ครับที่ผมต้องปิดบ้านวินาศสันตโลนะครับฝนตกวินาศสันตโลน้ำท่วมเมื่อกี้มันท่วมขึ้นมาเนี่ยรองเท้ายังน้ำขังเลยท่วมขึ้นมาเนี่ยน้ำฝนสาดมันท่วมขึ้นมาต้องปิดเอาไว้อะดูแล้วอีกอย่างหนึ่งคือโอ๊ยเจ็บเลยดูครับคุณเห็นอะไรไหมครับไกลๆนู่นน่ะบ้านของเล่นพังแล้วครับพังเป็นเรียบร้อยแล้วครับบ้านของเราก็กำลังจะพังเหมือนกันไม่ใช่ดูนี่สิครับฟ้าก็เปียกน้ำนี่นะครับอันนี้พังยิ่งใหญ่เลยพังยิ่งใหญ่เลยคือตรงนู้นพังหมดเลยครับนู่นไกลลิบๆนู่นน่ะนู่นต้นไม้ไปหมดแล้วดูสิครับโอ้โหนี่สิเป็นไงครับวินาศสันตโลนี่สิดูดิครับดีนั่นสิครับลมแรงไหมล่ะนี่เหรอมีลมด้วยโหตอนแรกลมมานะตอนแรกลมมาดูนี่ต้องเก็บออกมาต้องเก็บเข้ามาในบ้านโอ้โหหน้าสันตโลแล้วดูข้าวมันมองไม่เห็นอะเนี่ยขนาดนี้ยังเปียกน้ำดูนี่มันมีหลังคานะตรงนี้นี่ยังเปียกน้ำเลยนับภาษาอะไรกับฝ้าตรงนี้ล่ะเปียกเลยเนี่ยเปียกไปแล้วนี่เขาเปียกมันเปียกประมาณตรงเนี้ยเห็นไหมครับตรงมุมเนี้ยมุมเนี้ยเปียกอะเนี่ยเปียกมันเปียกครับผมนี่ผมก็นอนที่แต่ในห้องน้องหมาเจ้าหมาน้อยวินาศสันตโลของแท้เลยจบแล้วครับบ๊ายบาย